สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่นนี้ชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ฟังเสียงคลื่นซัดฝั่งวันนี้มีแดดอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ21องศาชายฝั่งที่เดินลงไปบริเวณหาดทรายก็สูงประมาณนะคะเพื่อนๆคะ 5-6 เมตรเลยนะคะตามแนวชายฝั่งก็จะมีดอกไม้ขึ้นเองขึ้นตามฤดูกาลสวยงามตามธรรมชาติเดินออกมาจากบ้านใช้เวลาไม่ถึง10นาทีแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาเดินนะคะเพื่อนๆคะมาเดินทุกครั้งก็จะสวยงามความรู้สึกเบิกบานใจอากาศอุณหภูมิแล้วก็แสงแดดมีผลต่อภาวะจิตใจนะคะเพื่อนๆคะวันนี้คลิปนี้พูดคุยกันสบายสบายเป็นวันพักผ่อนวันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่านี่คือชายหาดวลิลาบีชอยู่ติดกับทะเลสาบอิลลาวาร่าทะเลสาบน้ำเค็มที่เวลาน้ำขึ้นก็จะไหลไปทะเลสาบแล้วก็นี่คือดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ขึ้นตามโขดหินตามหาดทรายขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็ขยายพันธุ์แพร่ขยายจำนวนได้รวดเร็วมากแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นไม้ประดับที่ขายตามตลาดต้นไม้ความงามของเขานะคะเพื่อนๆคะความทำตามธรรมชาติของเขาเป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งชื่อชิลเลนซีฟิกบ้านก็ปลูกไว้เหมือนกันนะคะกำลังออกดอกนี่คือทางปากอ่าวทะเลสาบอิลลาวาร่าที่ถ่ายทำคลิปบ่อยๆขนาดอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้รู้สึกเบื่อนะคะเพื่อนๆคะพูดคุยให้ฟังว่าอากาศแสงแดดอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมทำให้จิตใจเบิกบานแล้วนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งบริเวณนี้ยังเป็นบริเวณฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิกเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นทะเลสาบอิลลาวาร่าวันไหนที่มีแดดออกน้ำทะเลก็จะสีฟ้าครามแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าน้ำลึกมากนะคะน้ำลึกมากเวลาบริเวณนี้จะลงว่ายน้ำไม่ได้เลยแล้วก็น้ำลึกสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาฉลามที่เห็นโขดหินคือน้ำลงช่วงเวลาน้ำลงก็จะเห็นโขดหินแต่ว่าเวลาน้ำขึ้นบริเวณนี้ก็จะถูกกลืนไปหมดเลยนะคะมองจะไม่เห็นโขดหินเลยน้ำก็จะซัดเอาสาหร่ายหลากหลายชนิดสวยงามเคยทำคลิปแล้วหลายครั้งบางครั้งถ้ามีน้ำขังสาหร่ายก็จะยังมีชีวิตอยู่ก็จะสวยงามแต่ว่าพอน้ำขึ้นก็จะหอบเวลาลงน้ำลงก็จะหอบกลับลงไปเป็นธรรมชาตินี่คือปากอ่าวของทะเลสาบอิลลาวาร่าสวยงามเกินบรรยายจริงๆค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาพายเรือแต่ว่าก็จะถ่ายไม่เห็นเบอร์หน้าไม่เป็นสวยงามมากค่ะริมชายฝั่งก็จะมีดอกไม้ดอกหญ้าขึ้นตามธรรมชาติแบบนี้สวยงามแบบนี้
ก็นำทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณแล้วสวัสดีค่ะ เดินตามชายฝั่งก็ยังเห็นดอกไม้อยู่นะคะนี่คือธรรมชาติของชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็ทะเลสาบอิลลาวาร่าเป็นความงามที่เหนือคำบรรยายจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ